กล้องตัวนี้ต้องขอแจ้งก่อนนะครับเขาไม่มี Wi-Fi จะเป็นกล้องที่ทำงานแบบออฟไลน์นะครับเวลาที่คุณจะดูวิดีโอคุณก็เอา memory card ออกไปอ่านในคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือจะดูวิดีโอผ่านหน้าตัวกล้องก็ได้นะครับวิธีแรกที่ง่ายที่สุดคุณสามารถที่จะดูวิดีโอผ่านหน้าจอได้เลยขนาด3นิ้วนะครับสามารถถอดกล้องลงมาด้วยก็ได้ให้กดปุ่มโอเคเพื่อหยุดการบันทึกนะครับจะเป็นตัวหนังสือสีขาวหลังจากนั้นก็กดปุ่มโหมดดูวิดีโอย้อนหลังมีหน้า1หน้า2นะครับสามารถเลื่อนดูได้ถ้าเกิดกดปุ่มกลางก็จะเป็นการลบวิดีโอไฟล์นั้นๆนะครับเราสามารถกดเลื่อนแล้วก็โอเคนะครับโอเคฝั่งนี้ก็จะเป็น no แล้วก็กดโหมดอีกครั้งครับโหมดตัวนี้จะเป็นการดูโฟโต้เผื่อมีการถ่ายรูปเอาไว้นะครับแล้วก็กดโหมดอีกครั้งจะเป็นการเข้าไปดูไฟล์ที่ล็อกนะครับเผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินมีการเบรกกระทันหันอะไรประมาณนี้นะครับกดโหมดอีกครั้งวนกลับไปดูหน้าจอวิดีโอปกตินะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งให้คุณถอด Memory Card ตัวนี้ออกมาเป็น Micro SD Card นะครับถอดออกมาจากกล้องแล้วก็ใส่ตัว Reader แบบนี้หลังจากนั้นก็เอามาเสียบกับคอมพิวเตอร์ครับหลังจากที่เราเอา Micro SD Card เข้ามาเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็จะเห็นโครงสร้างของไฟล์เข้าใจง่ายดีนะครับก็จะมีโฟลเดอร์อยู่ทั้งหมด4โฟลเดอร์มี Data ซึ่งเป็นข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลที่เป็นของ GPS ตอนนี้ยังไม่มีแล้วก็จะมี G Sensor ก็ยังไม่มีครับถัดจากนั้นมีโฟลเดอร์ล็อกครับกรณีที่วิดีโอเรากดปุ่มล็อกหรือไม่ก็มีการเบรกกระทันหันเขาจะล็อกเอาไว้ตรงนี้โฟโต้ถ้ามีกดถ่ายรูปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็วิดีโอจะเป็นไฟล์ 2 ลักษณะนะครับแล้วก็จะเป็นขนาด widescreen ก็คือกล้องหน้าขนาด 4:3 ก็คือกล้องหลังนะครับเราสามารถดูพรีวิวแล้วก็กดดูได้เลยกรณีที่เราต้องการดูกล้องหลังครับเราสามารถกดพรีวิววิดีโอแบบนี้ได้เลยนะครับสามารถกดเล่นวิดีโอได้ทันทีเนื่องจากเป็นไฟล์ MOV นะครับหากต้องการดูกล้องหน้าก็จะเห็นเป็นลักษณะ widescreen แบบนี้กดเล่นได้เลยคุณก็จะเห็นกล้องหน้าที่ค่อนข้างชัดนะครับรายละเอียดชัดเจนมีการแจ้งเตือนด้วยกรณีที่เจอมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเมื่อสักครู่ครับมีการแจ้งเตือนเบาๆนะครับลักษณะการเข้าถึงก็สามารถที่จะดูวิดีโอแบบนี้ได้เลยเป็นแบบกล้องรุ่นเก่านะครับวิดีโอเป็นไฟล์แบบนี้ไฟล์ละ3นาทีสามารถ Copy ไปใช้งานต่อได้นะครับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบหรือมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ